สวัสดีค่ะหมออรพันธ์ฮิมาโตนะคะวันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ nutritional deficiency anemia ซึ่งก็จะมีอยู่2กลุ่มโรคที่ต้องรู้จักก็คือจะเป็นเรื่องของ iron deficiency anemia แล้วก็ megaloblastic anemia นะคะ iron มันเริ่มกันที่เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ iron deficiency anemia iron deficiency anemia เนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นรันเป็น chronic anemia เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ symptom ก็จะไม่ได้มีอะไรมากอาจจะรู้สึกว่ามีอ่อนเพลียหรือว่าเหนื่อยง่ายขึ้นเวลาที่มี activity แต่อาการโดยทั่วไปเนี่ยมักจะไม่ได้เยอะคนไข้ก็จะรันมาเป็น chronic อาการดูซีดเยอะแต่ว่าอาการก็จะไม่ค่อยเยอะมากตัวร่างกายที่อาจจะเจอได้เนี่ยก็จะเป็นมีเรื่องของ atrophic glossitis แล้วก็มีที่เราเรียกสปูลเนลหรือว่าไคโรเมเทียคือถ้าเจอครูพวกนี้ก็ช่วยสเจตว่าน่าจะเป็นไอออนเดฟแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่ได้รู้เอานะคะคลินิคอลอื่นๆของไอออนเดฟเนี่ยก็อาจจะเจอลักษณะซิมตอมที่ชอบคนไข้เนี่ยชอบกินอะไรผิดปกติไปจากเดิมที่เราเรียกว่าเป็นไพก้าซิมตอมอย่างถ้าคนไข้เนี่ยชอบกินน้ำแข็งมากกว่าปกติคือการกินน้ำแข็งที่ผิดปกติเนี่ยก็คือต้องกินเป็นถาดๆเลยคือกินปริมาณมากเราก็จะเรียกว่าเป็นฟาโกฟาเกีย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งซิมตอมของไผกานะคะซิมตอมอีกอย่างหนึ่งของ iron deficiency anemia ที่คนไข้จะมาได้เนี่ยก็คือเป็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น Palmer Wilson หรือ Patterson Kelly syndrome ซึ่งอันนี้คนไข้จะคอมเพลนเรื่องของ dysphagia ร่วมด้วยเนื่องจากว่าจะมี esophageal web เกิดขึ้นคนไข้ก็จะคอมเพลนว่ารู้สึกว่ามันกลืนลำบากมากขึ้นหลักเบื้องต้นที่เราควรจะส่งตัวก็คือจะเป็นเรื่องของ CBC แล้วก็ peripheral basement นะคะ CBC เนี่ยก็จะเจอภาวะเรื่องของซีดโดยที่ไวท์เซลล์เนี่ยปกติดี MCV ก็จะต่ำแล้วก็ RDW ก็จะกว้างเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูบาสเมียเนี่ยแบ็กกราวเราก็จะเห็นลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นไฮโปไมโครแล้วก็อาจจะเจอเซลล์ที่เราเรียกว่าอิลิปโตไซต์ได้ ซึ่งซิมบาสเมียของคนไข้ที่เป็นไอออนเดฟ i เ i นซีแอนิเมียเนี่ยก็จะต่างจากคนไข้ที่เป็นทาลัสซีเมียเพราะว่าปกติถ้าเป็นไอออนเดฟเนี่ยหน้าตาเนี่ยมันจะคล้ายๆกันคือเป็นไฮโปไมโครคล้ายๆกันอาจจะมีลิโตไซต์แทรกๆอยู่บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าตามันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าในกรณีที่เป็นทาลัสซีเมียดิซีสเนี่ยก็คือแบ็กกราวด์เป็นไฮโปไมโครพร้อมกับมันจะมีพอยคิโลไซโตซิสของเซลล์เยอะมี abnormal red cell เนี่ยเกิดขึ้นเยอะแล้วก็จะมีโพลีโคมที่เยอะกว่าปกติสำหรับทาลัสซีเมีย แต่โพลีโคมสำหรับไอออนเดฟเนี่ยเราจะเจอต่ำกว่าปกติหรือบางทีก็ไม่เจอได้ในภาวะที่เป็นไอออนเดฟ i เ i นซีแอนิเมียเนี่ยเราก็จะเจอลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น reactive thrombocytosis ได้ก็คือมีเพลเลตที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นลักษณะที่เป็น reactive ได้นะคะที่สำคัญของเรื่อง iron deficiency เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของสาเหตุของ iron deficiency ที่เกิดขึ้นเพราะว่าปกติร่างกายเราเนี่ยจะ keep positive ion balance เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดภาวะที่เป็น iron deficiency anemia เนี่ยก็ต้องมาหาสาเหตุว่ามัน loss ไปที่ไหนหรือว่ามันเกิดสาเหตุจากอะไรอันแรกที่เราเจอบ่อยสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ blood loss ต่างๆตามที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น hypermenorrhea หรือว่าเป็น GI ซึ่ง GI tract เนี่ยก็จะ common ที่สุด หรือว่าภาวะที่2ก็เกิดจากการที่มันมีไอออน absorption ที่มันผิดปกติไปแต่ว่าภาวะเนี่ยก็ไม่ได้เจอบ่อยนะก็อาจจะเจอในกรณีที่เป็น inflammatory bowel หรือว่าผ่าตัด duodenum bypass เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยไอออนจะ absorption ที่ duodenum สาเหตุอื่นๆที่อาจจะเกิดได้ก็คือในกรณีที่เป็น chronic intravascular hemolysis เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น PNH paroxysmal nocturnal hemoglobinuria หรือว่าเป็นเรื่องของ post-surgical valve dysfunction เพราะว่าเวลาที่มันมี post-surgical valve dysfunction เนี่ยมันจะเกิด shearing force ทำให้ red cell เนี่ยมันแตกใน intravascular ซึ่งพวกเนี้ยที่เป็น chronic intravascular hemolysis เนี่ยก็จะ loss ion ออกไปทางยูรีนได้ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งก็คือในกรณีที่ requirement เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นในกรณีที่คนไข้ pregnancy เพราะฉะนั้นเวลา ANC ของสูติกรรมเนี่ยก็จะมีการให้ ion supplement ร่วมด้วยหลังจากที่เราส่งระดับเบื้องต้นแล้วเนี่ยก็คือดู CBC บัสเมียแล้วก็สงสัยว่าจะเป็นภาวะที่เป็น ion deficiency anemia เนี่ยเราก็จะส่งเรื่องของซีรัมเฟอร์ริตินซึ่ง lab ซีรัมเฟอร์ริตินเนี่ยเซนส์กับสเปคเนี่ยค่อนข้างดีเลย ก็ถ้าอ่านหนังสือแต่ละหลายๆเล่มนี่ก็อาจจะเขียนไม่ค่อยตรงกันนะว่าจะคัดพอยที่เท่าไหร่แต่ถ้าตาม New England Journal ที่พบว่าคัดพอยดูเซนส์และสเปคค่อนข้างดีเลยเนี่ยก็จะคัดพอยที่เฟอร์เรตินที่น้อยกว่า30ไมโครกรัมเปอร์ลิตรแต่ข้อเสียของซีรัมเฟอร์เรตินเนี่ยก็คือตัวมันเนี่ยมันเป็นคล้ายๆ C reactive protein ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่มันมี infection inflammation เกิดขึ้นเนี่ย
มันก็จะทำให้ค่านี้มันสูงกว่าปกติได้เพราะฉะนั้นมันก็จะประเมินคนไข้ได้ยากเพราะฉะนั้นอย่างคนไข้ในกรณีที่เป็น OPD case ในการใช้ซีรัมโฟเลตินเนี่ยก็จะดูค่อนข้าง proper แล้วก็ดูเหมาะสมที่สุดแต่ว่าในกรณีที่คนไข้เป็น IPD มีเรื่องของ infection inflammation เกิดขึ้นเนี่ยการประเมินภาวะไอออนเดฟเนี่ยเราอาจจะต้องอาศัยแลบอื่นเป็นตัวช่วยก็คือเป็นเรื่องของซีรัมไอออนซีรัมไอออน binding capacity แล้วก็ซีรัม transferrin saturation ก็คือซีรัม T-SAT หรือ transferrin saturation เนี่ยจริงๆก็จะมีตัดกันหลายค่าแต่ถ้าค่าตาม New England Journal เนี่ยก็คือตัดที่ T-SAT น้อยกว่า 16% แต่โดยทั่วไปไม่ใช่ภาวะไอออนเดฟอย่างเดียวที่ทำให้ค่า T-SAT เนี่ยมันต่ำกว่าปกติอีกภาวะหนึ่งที่ทำให้ค่า T-SAT ต่ำได้ก็คือ Anemia of chronic disease เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะแปลว่าคนไข้เป็นไอออนเดฟเนี่ยให้ดูเรื่องของค่าซีรัมไอออนกับซีรัมไอออน binding capacity ไปคู่กันด้วยเพราะว่าถ้าเป็นกรณีที่คนไข้เป็นไอออนเดฟเนี่ยไอซีรัมไอออนจะต่ำไอออน binding capacity จะสูงขึ้นแล้วก็ T-SAT เนี่ยก็จะต่ำกว่าปกติแต่ถ้าในกรณีที่เป็น anemia of chronic disease เนี่ยซีรัมไอออนจะต่ำแต่ไอออน binding capacity เนี่ยจะต่ำแล้วก็ T-SAT ก็จะต่ำเพราะฉะนั้นถ้าเป็น ACD เนี่ยมันจะต่ำทั้งหมด3ตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาแปลค่า T-SAT เนี่ยให้ดูซีรัมไอออนกับไอออน binding capacity แปลไปคู่กันด้วย treatment เนี่ยหลักของการ treatment เนี่ยก็คืออย่างแรกก็ต้องหาสาเหตุก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้อง work up หาสาเหตุแล้วก็ correct cause ของ iron deficiency anemia ที่เกิดขึ้นไปด้วยอันที่2ก็คือการให้ไอออนซัพพลีเมนต์เข้าไปซึ่งเอลิเมนต์ไอออนที่ต้องการซัพพลีเมนต์เข้าไปเนี่ยก็จะประมาณ150-200มิลลิกรัม per day เพราะฉะนั้นยาที่เราใช้บ่อยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเฟอร์รัสซัลเฟตซึ่งใน1เม็ดของเฟอร์รัสซัลเฟตเนี่ยจะมีเอลิเมนต์ไอออนเนี่ยประมาณ60มิลลิกรัมเพราะฉะนั้นเวลาสั่งเราก็จะสั่งเป็น1 คูณ 3ก็จะได้เข้าไปเอลิเมนต์ไอออนเข้าไปต่อวันเนี่ยประมาณ180ต่อวันซึ่งก็จะเพียงพอในการทรีทเมนต์ถ้าเราคอเล็กสาเหตุได้ด้วยกำมะโรคในกลุ่มที่2ก็จะเป็นเรื่องของ megaloblastic anemia megaloblastic anemia เนี่ยก็จะเป็นปัญหาจากวิตามิน B12 กับ folate deficiency ที่เกิดขึ้นเนื่องจากวิตามิน B12 กับ folate เนี่ยมันเป็นวิตามินตัวสำคัญที่จะต้องเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของ DNA synthesis เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขาดไปเนี่ยมันก็จะทำให้การ synthesis ของ DNA เนี่ยผิดปกติไปเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ส่วนของนิวเคลียสของเซลล์เนี่ยผิดปกติไปได้อาการของคนไข้เมกโลบาซิกแอนีเมียเนี่ยก็จะรันโครนิกเหมือนในกรณีที่เป็นไอออนเดฟเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากคือรู้สึกว่ามันเพลียๆง่ายขึ้นมีหนึ่งมากขึ้นเวลามีแอคทิวิตี้แต่ที่อาจจะเจอได้ในคนไข้เมกโลบาซิกแอนีเมียเนี่ยก็คือคนไข้บางคนเนี่ยอาจจะตรวจได้ว่ามีไมล์สตอมดีเหมือนคนไข้ที่เป็นฮีโมลิซิสได้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในคนไข้ที่เป็นเมกโลบาซิกแอนีเมียเนี่ยโบนแมโรเขาจะแอคทีฟมากแต่ว่าเซลล์ที่สร้างเนี่ยมันผิดปกติไปเพราะว่าการสร้างนิวเคลียสมันผิดปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเซลล์ก็จะถูกทำลายหรือว่าฮีโมลิซิสเกิดขึ้นตั้งแต่ในแมโรเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะอาจจะตรวจได้ภาวะของเรื่องของเหลืองได้ลักษณะเหมือนคนไข้ที่เป็นฮีโมลิซิสเมกโลบาซิกแอนีเมียจะไม่มีออร์แกโนเมกาลีเพราะว่าเซลล์ที่ผิดปกติเนี่ยมันทำลายมันเกิดฮีโมลิซิสขึ้นเนี่ยในแมโรเวลาตรวจร่างกายเนี่ยก็อาจจะเจอลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น beefy red tongue พวกนี้จะเป็น painful gositis ก็คือจะเป็นลิ้นเลี่ยนๆสีแดงสดเหมือนเนื้อวัวในกลุ่มคนไข้ที่เป็น B12 deficiency ที่ทำให้เกิด megaloblastic anemia เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ neurocyte เข้ามาเกี่ยวข้องได้อย่างถ้าในกรณีที่คนไข้สูงอายุก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของ dementia มี memory loss ได้แล้วก็ neurocyte อื่นๆก็อาจจะเป็นเรื่องของ peripheral neuropathy หรือว่าก็จะมีปัญหาเรื่องของ subacute combined degeneration of dorsal and lateral spinal column ได้เพราะฉะนั้น neurocyte ที่ผิดปกติเด่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ proprioception เป็นเรื่องของ fibrillation ที่ผิดปกติได้ดังนั้นเนี่ยถ้าคนไข้ megaloblastic anemia แล้วสงสัยโดยเฉพาะสงสัยว่าน่าจะเป็น B12 เนี่ยก็ต้องตรวจเรื่องของ neurocyte พวกนี้ร่วมด้วยก่อนอื่นเราก็มาดูกันว่าไอ้พวกวิตามินพวกนี้มันมีการ absorption ยังไงทั้ง B12 แล้วก็ folate เพราะว่าเราจะได้ทราบว่าสาเหตุอะไรสาเหตุผิดปกติที่ตำแหน่งตรงไหนเนี่ยที่ทำให้เกิดคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของ megaloblastic anemia ได้มาเริ่มกันที่วิตามิน B12 ก่อนวิตามิน B12 เนี่ยปกติก็จะอยู่ในอาหารพวกเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์
ก็คืออยู่ในพวกเนื้อนมไข่เท่านั้นเพราะฉะนั้นในผักผลไม้เนี่ยจะไม่มีเรื่องของวิตามิน B12 เลยเวลาเรากินอาหารเข้าไปวิตามิน B12 เนี่ยที่เรากินเข้าไปเนี่ยก็จะไปจับกับ intensive factor ซึ่ง intensive factor เนี่ยสร้างมาจาก parietal cell ของ stomach หลังจากนั้นเนี่ยก็จะผ่านไปตาม bowel small bowel แล้วก็ไป absorption ที่ส่วนของ terminal ileum เพราะฉะนั้นตามอาหารที่กินตาม process ของการ absorption สาเหตุที่ทำให้เกิด B12 deficiency anemia ได้ก็จะเป็นตามนี้ก็คือในกลุ่มคนไข้ที่เป็นกินแบบสติ๊กมังสวิรัติเลยคือเนื้อนมไข่ไม่กินเลยนมกับไข่ก็ไม่กินพวกนี้ก็จะทำให้เกิด B12 deficiency ได้หรือว่าในกรณีที่คนไข้ทำ total gastrectomy เพราะมันก็จะไม่มี parietal cell ไม่มี intensive factor ที่จะมา absorption B12 หรือว่าในกรณีที่ผ่าตัด small bowel ในตำแหน่ง terminal ileum ไปกับอีกภาวะหนึ่งที่เจอจริงๆเป็นภาวะที่เจอบ่อยที่สุดในกลุ่มที่เป็น B12 deficiency ก็คือภาวะที่เราเรียกว่าเป็น pernicious anemia pernicious anemia เนี่ยโดยทั่วไปก็มักจะเจอในผู้หญิงอายุเกิน40ปีขึ้นไป pernicious anemia เนี่ยเป็น autoimmune disease อย่างหนึ่งซึ่งอยู่ดีๆร่างกายก็สร้าง auto antibody ขึ้นมาไปทำลายต่อ intensive factor หรือว่าไปทำลายต่อ gastric parietal cell ใน stomach พวกนี้อาจจะ associate กับ abnormal autoimmune disease อื่นได้ที่เจอเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Hashimoto thyroiditis หรือว่า vitiligo ได้เพราะฉะนั้นเวลาที่มันมี antibody ไปทำลาย intensive factor หรือทำลายต่อ parietal cell ใน stomach เนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาในการ absorption B12 ได้ซึ่งประวัติของ pernicious anemia นะก็คือ clinical ก็เหมือนคนไข้ที่เป็น megaloblastic anemia บวกลบอาจจะมี neuro symptom ตามเรื่องของวิตามิน B12 deficiency หรือไม่ก็ได้แล้วก็คนไข้พวกนี้ก็จะมีประวัติว่ากินอาหารทุกอย่างก็กินได้ตามปกติดีไม่เคยผ่าตัดบาวอะไรมาก่อนเลยแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของวิตามิน B12 deficiency ก็จะสงสัยภาวะอันนี้ B12 เนี่ยมันมีสตอเรจในร่างกายเนี่ยพอสมควรและใช้ต่อวันเนี่ยค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นมันก็จะเทคไทม์นานกว่าที่จะเกิดปัญหาสมมติว่าถ้าคนไข้ทำ total gastrectomy วันนี้กว่าจะเกิดปัญหาเรื่องของ B12 deficiency เนี่ยก็จะเทคไทม์ไปประมาณ 3-4 ปีกว่าที่จะคนไข้ develop เรื่องของ megaloblastic anemia เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องดูระยะเวลาที่เกิดขึ้นด้วยมาดูการ absorption ของ folate folate เนี่ยจะอยู่ในอาหารในหลายๆกลุ่มทั้งผักผลไม้เนื้อสัตว์แล้วก็ในตับต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ในอาหารค่อนข้างเยอะการ absorption ของ folate เนี่ยก็คือไม่ยุ่งยากเหมือน B12 เมื่อกี้ก็คือจะ absorption ที่ตำแหน่งของ jejunum สาเหตุที่ทำให้เกิด folate deficiency เนี่ยที่เจอบ่อยที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของ requirement ที่มันเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นกรณีคนไข้ที่ pregnancy เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา ANC แม่และเด็กเนี่ยนอกจากให้เฟอร์รัสซัลเฟตสูติกรรมเนี่ยก็จะให้ folic acid supplement ไปด้วยหรือว่าในกรณีคนไข้ที่เป็น hemolysis อย่างคนไข้ทาลัสซีเมียก็จะเห็นว่าคนไข้เนี่ยก็จะได้เรื่องของ folic acid supplement เข้าไปด้วยเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยคนไข้อาจจะดูดเรื่องของ megaloblastic anemia ซ้ำซ้อนเข้าไปจากทาลัสซีเมียเดิมได้ปัญหาอื่นๆที่อาจจะเกิดได้ก็คือเป็นเรื่องของ small bowel resection ในตำแหน่ง jejunum หรือว่ามี inflammatory bowel ในตำแหน่งนั้นก็จะทำให้มีปัญหาในการ absorption ของ folate ได้ส่วนปัญหาเรื่องจาก dietary intake เนี่ยจะเจอค่อนข้างน้อยเพราะว่า folate เนี่ยก็จะเห็นว่ามันอยู่ในอาหารหลายกลุ่มหลายตัว folate เนี่ยมี storage เนี่ยพอสมควรแต่ว่าใช้ต่อวันเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้เวลาไม่นานเหมือน B12 เมื่อกี้ก็คือถ้าสมมติว่าคนไข้ผ่าตัดบาวตำแหน่งเจจูนัมไปและไม่ได้ folate supplement เป็น parenteral เข้าไปเลยเนี่ยมันก็จะเทคไทม์ประมาณ 3-5 เดือนที่จะเกิดปัญหาเรื่องของ anemia เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลามันก็จะสั้นกว่าเพราะว่ามันใช้ต่อวันค่อนข้างเยอะหลักเบื้องต้นที่เราต้องส่งแน่ๆก็คือเป็นเรื่องของ CBC แล้วก็ peripheral bulimia จาก CBC เนี่ยคนไข้ก็จะมีภาวะเรื่องของ anemia ซึ่ง anemia เนี่ยจะมีภาวะมากน้อยรุนแรงเป็น mild moderate หรือว่า severe anemia ก็ได้จนทำให้คนไข้มีซิมตอมมากก็ได้แต่ภาวะเรื่องของ neutropenia thrombocytopenia เนี่ยเจอได้ในคนไข้ megaloblastic anemia แต่มันจะไม่ได้ต่ำถึงขนาดที่ทำให้คนไข้มี clinical symptomก็คือไวท์เซลล์เนี่ยก็ไม่ได้ต่ำถึงขนาดที่ทำให้คนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของเฟบบาร์นิโตเปียเพลเลตไม่ได้ต่ำจนทำให้คนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของสปอนเทเนียสบีดดิ้งได้เพราะฉะนั้นต่ำได้แต่ไม่ได้ต่ำจะทำให้เกิดปัญหาสำหรับ
สำหรับเรื่องของนิวโทพีเนียกับทอมโบไซโตพีเนียเราก็จะเห็นว่ามันก็จะมีลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นแมคโครไซโตซิสเกิดขึ้นก็คือมี MCV เนี่ยสูงกว่าปกติได้โดยทั่วไปถ้าเป็น megaloblastic anemia เนี่ย MCV โดยทั่วไปก็มักจะเกิน110แล้วก็ RDW กว้างกว่าปกติเวลาดูบัสเมียเนี่ยแบ็กกราวด์โดยทั่วไปเราก็จะเห็นเซลล์ที่เราเรียกว่าเป็นแมคโครโอวาโรไซต์พวกนี้ก็จะเป็นเซลล์ตัวอ้วนๆลีนมันจะไม่เหมือนกับคนไข้ liver disease พวกนั้นเนี่ยจะเป็นแมคโครไซต์ที่เป็นตัวใหญ่ๆกลมๆอันนี้สำหรับ megaloblastic ก็จะเป็นตัวลีนแล้วเราก็จะเจอลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น hypersegmented PMN เกิดขึ้นบาสเมียเนี่ยนอกจากเจอเรื่องของแมคโครโลไซต์เนี่ยก็อาจจะเจอเรื่องของ whole well jolly body ได้เจอ basophilic stripping ได้มี NRC หลุดออกมาก็ได้เพราะว่าแมโลพวกนี้มัน active มากอยู่แล้ว hypersegmented PMN เนี่ยก็จะ define โดยว่าถ้าเกิน6โลบขึ้นไปเนี่ยหนึ่งตัวก็โอเคละสามารถ define ได้เลยว่าคนไข้มี hypersegmented PMN แต่ถ้าเจอแค่ประมาณ5โลบเนี่ยอาจจะต้องใช้ประมาณ 5% ถึงจะ define ว่าคนไข้เนี่ยมี hypersegmented PMN เกิดขึ้นพวกนี้อย่างที่บอกอาจจะมีเรื่องของนิวโทพีเนียมีลิโคพีเนียมีทอมโบไซโตพีเนียเกิดขึ้นได้แลบอื่นๆที่อาจจะเจอได้เนี่ยก็คืออาจจะมีค่า LDH ที่สูงกว่าปกติได้มีบิลิรูบินที่สูงได้เหมือนคล้ายๆกับกลุ่มคนไข้ที่เป็นฮิโมไลซิสอย่างที่บอกไปแล้วว่าแมโลมันรีแอคทีฟมากและเซลล์พวกนี้ถูกทำลายตั้งแต่ในแมโลเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมือนเกิดฮิโมไลซิสขึ้นในแมโลตัวนี้ก็จะมีค่า LDH มีบิลิรูบินขึ้นได้แต่โดยทั่วไปบิลิรูบินสำหรับกรณีที่คนไข้เป็นฮิโมไลซิสเนี่ยโดยทั่วไปก็จะเป็น indirect bilirubin เด่นแล้วก็มักจะไม่เกิน5ตัว bilirubin ก็จะไม่เกิน5คือจะเป็นแค่ระดับไมล์อันนึงไมล์จอนดิสเท่านั้น confirmation test ก็แน่นอนว่าหลังจากที่เราซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ดู CBC บัสเมียเบื้องต้นและสงสัย megaloblastic anemia ถ้าส่ง confirmation test ก็คือส่งวิตามินเลเวลตามที่เราสงสัยอย่างถ้าเราสงสัยวิตามิน B12 deficiency เนี่ยเราก็ส่งวิตามิน B12 เลเวลแต่มันก็อาจจะมีแลบที่อาจจะส่งได้ซึ่งแน่นอนมันก็จะทำให้ค่าเนี่ยมันต่ำลงแต่อาจจะมีแลบอื่นที่เราอาจจะส่งได้ก็คือเป็นเรื่องของซีรัมเมทิลมาโลนิกแอซิดกับโฮโมซิสตินเลเวลซึ่งค่า2ตัวนี้ก็จะพบว่ามันเพิ่มขึ้นเพราะมันเป็นแบบนี้ปกติแล้วเมทิลมาโลนิลโคเอหรือเมทิลมาโลนิกแอซิดเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นซัสซินิลโคเอเนี่ยจะต้องใช้วิตามิน B12 เป็นตัวเปลี่ยนแล้วโฮโมซิสตีนจะเปลี่ยนเป็นเมทไทโอนินได้เนี่ยก็จะต้องมีโคบาลามีนหรือ B12 เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อเป็นตัวเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดวิตามิน B12 deficiency ลงไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนไปได้เพราะฉะนั้นทำให้สารอินเตอร์มีเดียตพวกนี้มันค้างอยู่มันก็จะทำให้ค่าของเมทิลมาโลนิกแอซิดกับโฮโมซิสตีนเลเวลเนี่ยเพิ่มสูงกว่าปกติส่วนสำหรับ confirmation test สำหรับโฟเลตถ้าเราสงสัยเป็นโฟเลตเดฟเราก็ส่งโฟเลตแต่โฟเลตเนี่ยมันจะมีวิธีการทำแลบอยู่2แบบก็คือเป็นซีรัมโฟเลตกับเรดบลัดเซลล์โฟเลตก็จะแนะนำให้ส่งเป็นเรดบลัดเซลล์โฟเลตเพราะว่าซีรัมโฟเลตเนี่ยถ้าเกิดคนไข้ไม่ได้กินอาหารหรืออินเทคที่มันมีเรื่องของโฟเลตในอาหารเลยเนี่ยสักประมาณแค่ 2-3 วันเนี่ยคนไข้ในเจาะเลือดเนี่ยคนไข้อาจจะมีซีรัมโฟเลตที่มันต่ำลงกว่าปกติได้เพราะฉะนั้นการใช้เลือดบาเซลโฟเลตนะก็จะ accurate กว่าเพราะว่ามันรีเฟกก่อนหน้านั้นสักประมาณ3 เดือนได้เพราะฉะนั้นถ้าโฟเลตก็แนะนำส่งเป็นเลือดบาเซลโฟเลตการทรีทเมนต์เนี่ยอย่าลืมหลักการแรกก็หาสาเหตุก่อนคิดว่า B12 อันนั้นมันเป็นจากอะไรถ้ามันแก้ได้ก็แก้ถ้าแก้ไม่ได้เราก็ซัพพลีเมนต์เข้าไปเพราะอย่างสมมุติว่าถ้าคนไข้ผ่าตัดบาวในตำแหน่ง terminal ileum อย่างเงี้ยมันก็ผ่าตัดไปแล้วมันก็แก้ไม่ได้อันนี้เราก็ซัพพลีเมนต์แต่เราก็เลือกเป็นรูปที่มันเป็น parenteral form เพราะฉะนั้นในกรณีของ B12 deficiency เนี่ยสาเหตุที่เราเจอบ่อยเนี่ยมันเป็นกลุ่มเรื่องของ pernicious anemia เป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะเห็นว่าเวลาทรีทเมนต์เนี่ยเขาก็จะพูดเรื่อง supplement ในลักษณะที่เป็น parenteral form เป็นหลักก็จะให้โดสตามนี้ก็คือเป็น B12 1 มิลลิกรัม IM 7 วัน OD 7 วันจากนั้นก็ทุก1 อาทิตย์4 วีคแล้วก็หลังจากนั้นทุกเดือนไปตลอดชีวิตส่วนการ supplement folate เนี่ยหรือ folic acid เนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ในหนังสือก็จะเขียนเป็น oral form เพราะว่าสาเหตุที่เราเจอเป็นหลักเนี่ยมันเป็นจาก requirement ต่อวันที่มันเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามัน supplement เป็น oral form แต่ถ้าในกรณีที่คนไข้ผ่าตัดบาวในตำแหน่ง jejunum ไปแล้วเกิด folate deficiency อันเนี้ยก็จะต้อง supplement คนไข้ให้เป็นลักษณะที่เป็น parenteral form สรุปนะคะ
nutritional deficiency anemia ที่ต้องรู้จักเนี่ยก็จะมีภาวะเรื่องของ iron deficiency anemia แล้วก็ megaloblastic anemia ที่สำคัญเลยมันก็คืออาศัยการซักประวัติตัวร่างกายเพื่อหาสาเหตุด้วยอย่างถ้าเป็น iron dep หาสาเหตุบัตรลอสต่างๆหาให้ได้ว่า iron เนี่ยมันลอสไปที่ไหนส่วน megaloblastic anemia ก็ไปดูว่าสาเหตุเนี่ยมันเป็นจากอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมต้องหาสาเหตุด้วยแลบเบื้องต้นที่เราส่งแน่นอนก็เป็น CBC บัตสเมียก็ควรจะดูบัตสเมียด้วยว่า morphology ต่างๆเนี่ยทุกอย่าง suggest ไปทางเรื่องของอะไร confirmation test เนี่ยก็ส่งวิตามิน level ในตัวที่เราสงสัยไอออนก็ส่งเป็นโฟเลติน B12 ก็ส่งวิตามิน B12 level โฟเลตก็ส่งโฟเลตทรีทเมนต์เนี่ยหาสาเหตุแล้วก็ให้ supplement ในวิตามินในกลุ่มที่ขาดนะคะขอบคุณค่ะ